ติดรถถุงไง เฮ้ยหลุดแล้วกูหลุดแล้วเนี่ยหลุดแล้วมึงเคลียร์ถึงบ้านเราเลย ไอ้ตอนไปละ เฮ้ยแฟกแบงค์นี่แฟกแบงค์ไม่ต้องรับกันบ้านมันมีดักตรงบ้านมันรวยนะอย่าขึ้นมา เฮ้ยไปยิงดิมึงไปยิงถุงเขาดิวะไอ้สัตว์ อัพปะเนี่ย ยิงถุงเขาดิวะ ทั้งมองไหน กูอยู่ตรงถุงบ้านเหลืองนี่ยังไม่ตายเลย เฮ้ยตายกลับมายุ้ยตายกลับมายุ้ยพอ ไม่เอาจะถ่ายรูป วาย ดาวเป็นออกถ่ายคลิปได้อ่ะ 1 คลิปทำ 1 ครั้ง